ใช้เมล็ดอะไรใช้เมล็ดอะไรเมล็ดของจากเชียงใหม่เป็นโคลัมเบียอินซากุระเป็นเทสเป็นนี่ก็เป็นมีซากุระคล้ายๆกับเมื่อวานอุณหภูมิ90ใช่กินกาแฟกินต้องไปตัดออกคล้ายๆแต่ก็หอมแบบเราไม่ดูหอมกว่าปะ
มันไม่ได้กลิ่นหอมแบบหวานๆนะใช่เปรี้ยวอันนี้เปรี้ยวเขาเรียกว่าลิปเปิ้ลแล้วคนทำก็คือฟิลเลอร์เรียกฟิลลี่อันนี้คือต้องตามฟิลเตอร์กี่รอบอ่ะน้ำกี่องศาใช่ไหมเราใช้90เราดิฟกี่นาทีนะ2 นาทีครึ่ง2 นาทีครึ่งต้องวนเป็นอะไรนะก้นหอยมันจากข้างในได้หอยแครงอันนี้มีก้นหอยอ่ะเขาต้องระบุให้ว่าเป็นหอยอะไรไม่ต้องเอา1 นาทีสีสวยถ้าเขาจะรักจอดเฉยๆเขาก็รักบอลมันคือ
Fuji